네, 반갑습니다. 인큐텐 연구소장 홍우종입니다. ค่ะทางท่านนี้นะคะคือคุณฮงอูจงนะคะเขาจะเป็นนักวิจัยของบริษัท InQ10 เลยค่ะที่อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ 네, 저번에 이제 우리 태국에 진출했던 식품들 전체를 이제 말씀을 한번 간단하게 드렸다면, 이제는 테마별로 이제 주제를 정해서 이제 말씀을 드릴 건데, 오늘은 장 건강에 도움이 되는 제품들을 준비했습니다. ค่ะก็คือก่อนหน้านี้นะคะเราได้มีการบรรยายกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะซึ่งคราวที่แล้วเป็นการบรรยายทุกผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาที่ไทยนะคะแต่ว่าวันนี้จะแบ่งเป็นธีมนะคะวันนี้ก็คือจะมาในส่วนของธีมที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลสุขภาพลำไส้ของเราค่ะ 왜 장에 대해서 먼저 말씀을 드리냐면, 장이라고 해서 그냥 우리 인체에 이루는 여러 가지 장기 중에 그냥 일부분이라 생각하실 수가 있는데, 어, 실질적인 건강 메커니즘상 장을 먼저 다스려야 다른 부분도 다 좋아지게 되어 있기 때문에 장을 먼저 말씀을 드리게 되었습니다. ค่ะก็คือโดยปกติแล้วนะคะคือลำไส้ก็มีความสำคัญอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าวันนี้นะคะทางคุณหมอเองก็จะเน้นในส่วนของลำไส้มากเพราะว่าถ้าลำไส้เราดีมันจะส่งผลต่อมาเป็นเมคานิซึมที่จะส่งผลให้สุขภาพของเราค่ะดีไปทั้งร่างกายเลยดังนั้นวันนี้เขาจะมาอธิบายให้ฟังว่าสุขภาพลำไส้ค่ะมันจะมีความสำคัญยังไงกับสุขภาพของเรามากๆนะคะ 특히 또 지금 6월 이제 들어서서 이맘때쯤이면 장의 질환이 굉장히 많이 증가하게 되는 시기입니다. 왜냐하면 날씨도 덥다 보니까 나쁜 균들도 잘 자라고, 그다음에 막 습도도 높고, 그다음에 우리도 면역이 떨어지는 시기이기 때문에 장에 대한 질환이 굉장히 잘 발생할 수 있는 계절입니다. 지금 6월 현재가. ค่ะแล้วก็ตอนนี้ค่ะที่เกาหลีเองค่ะเป็นเดือนมิถุนายนของเขาจะเป็นฤดูร้อนดังนั้นเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วค่ะมันจะมีแบบส่งผลที่จะทำให้เกิดปัญหาในส่วนของลำไส้มากๆเพราะว่าอุณหภูมิมันร้อนด้วยหลายๆอย่างทำให้แบบสุขภาพลำไส้ค่ะมันจะไม่ดีกว่าช่วงอื่นๆค่ะ 서두에 말씀드린 것처럼 건강관리의 기본이자 질병 발생의 근원이 바로 장입니다. 일단 먼저 말씀드릴게요. ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเอ่อโรคต่างๆค่ะมันมีรากฐานที่เกิดมาจากการที่ทำให้ที่มีสุขภาพลำไส้ของเราไม่ดีนะคะ 어, 장이 건강하지 않으면 일단 멘탈 건강, 우울증, 공황장애 생길 수 있고 면역력이 떨어져서 여러 가지 감염 질환에 걸릴 수 있고 그 다음에 각종 자가 면역 질환, 그 다음에 성기능 장애 이런 식으로 질병이 발생돼서 결국 사망에 이를 수 있습니다. ค่ะก็คือเขาบอกว่าในส่วนของลำไส้ค่ะคือถ้าดูตามสไลด์นี้เลยมันจะมี5 ข้อด้วยกันนะคะก็คือถ้าลำไส้เราไม่ดีอันดับแรกเลยนะคะมันจะเกิดภาวะซึมเศร้าโรควิตกกังวลได้นะคะรวมถึงถ้าลำไส้ไม่แข็งแรงมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราค่ะลดลงอย่างรวดเร็วนะคะรวมถึงยังมีความเสี่ยงต่อโรคที่เป็นเหมือนโรคภูมิคุ้มกันที่แบบภูมิ เรียกว่าโรคภูมิแพ้ตัวเองค่ะด้วยนะคะรวมถึงยังส่งไปถึงสุขภาพของสมรรถภาพทางเพศแล้วก็มีภาวะแบบแทรกซ้อนรุนแรงอะไรเงี้ยค่ะซึ่งถ้าสุขภาพลำไส้มันไม่ดีจริงๆจริงๆแล้วถ้ามันอันตรายมากๆมันมีความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายต่อชีวิตได้เลยนะคะ 이런 말을 들어보셨는지 모르겠습니다. 제2의 뇌가 장이다. ค่ะก็คือไม่แน่ใจคุณหมอบอกว่าไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมเขาบอกว่าสมองที่สองนอกจากสมองอันหนึ่งที่เรามีแล้วนะคะสมองที่สองในร่างกายก็คือลำไส้ค่ะ 우리가 생각했을 때 왠지 우리 몸을 움직이고 명령을 내리는 기관은 뇌일 것 같은데 점점 밝혀지는 과학적 사실에 따르면 장이
뇌한테 명령을 내리고 อืม 명령을 받은 뇌가 다시 우리 전신에 명령을 내리는 것으로 지금 밝혀졌습니다. ค่ะก็คือคนเราอาจจะคิดว่าเวลาที่เราเกิดเอ่อภาวะต่างๆของร่างกายมันจะเกิดจากการสั่งของสมองใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ในทางวิทยาศาสตร์นะคะเขาได้มีการคิดค้นขึ้นมาแล้วนะคะแล้วทราบผลที่ชัดเจนเลยว่าที่จริงแล้วมันไม่ได้เกิดจากสมองมันเกิดจากลำไส้ของเราก่อนแล้วลำไส้มันส่งผลสั่งการไปยังสมองและสมองก็สั่งการไปยังร่างกายของเรานะคะว่าส่วนไหนของเราดีหรือไม่ดีบ้างอย่างเงี้ยค่ะ 그래서 뇌와 관련된 질환을 예방하거나 뇌를 건강하게 하고 싶으면 장을 건강하게 하면 뇌도 같이 건강해집니다. ค่ะดังนั้นถ้าคุณหมอเองก็แนะนำว่าในส่วนของถ้าเราอยากให้สุขภาพของเราแข็งแรงนะคะมันจะไม่ได้อยู่ที่สมองโดยตรงถ้าเรามีสุขภาพลำไส้ที่แข็งแรงมันจะส่งผลต่อสุขภาพส่วนอื่นรวมถึงสมองด้วยเช่นกันค่ะ 그리고 우리 식사가 옛날처럼 못 먹던 시절이 아니라 너무 잘 먹다 보니까 식습관이 막 이렇게 유럽 서구화되다 보니까 이런 대장암, 장의 이제 암이 계속 증가하는 추세입니다. ค่ะแล้วก็เหมือนในยุคสมัยนี้นะคะเป็นยุคที่คนเราเองค่ะสามารถที่จะทานอาหารได้อย่างมากมายเลยเนาะมันไม่มีการคัดเลือกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ตอนเนี้ยเอ่อสิ่งที่มีความเสี่ยงมากๆต่อมนุษย์ของเราอะนะคะก็คือมีการอัตราที่เสียชีวิตมากเลยก็คือจะเป็นจากมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งกระเพาะอาหารค่ะ 면역을 다스리려면 장을 건강하게 해야 합니다. ค่ะและถ้าเราอยากมีภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้มันดีขึ้นนะคะก็คือเราอยากจะเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายดังนั้นสิ่งที่เราจะทำต้องดูแลให้แข็งแรงก็คือสุขภาพลำไส้ค่ะ 우리 인체 면역을 100으로 봤을 때 70 이상이 장에 모여 있습니다. ค่ะถ้าเทียบแล้วนะคะในเซลล์ที่อยู่ในร่างกายของเราค่ะถ้าเทียบเป็น100%แล้วนะคะภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยค่ะจะอยู่ในลำไส้มากถึง 70% นะคะ 그래서 장이 안 좋아지면 면역이 떨어지게 되어 있는 것입니다. ค่ะดังนั้นถ้าสุขภาพลำไส้ของเราไม่ดีดังนั้นภูมิคุ้มกันร่างกายของเราก็จะอ่อนแอลงเช่นกันค่ะ 그리고 장누수 증후군. 이게 이제 한글로 했을 때 누수란 말은 뭔가 샌다는 뜻입니다. 즉, 장이 샌는 병이라는 뜻인데요. 이 말을 들어보셨는지 모르겠습니다. ค่ะก็คือไม่แน่ใจว่าเรียกคำนี้ถูกต้องไหมนะคะก็คือเขาบอกว่ามันจะมีภาวะหนึ่งนะคะเขาเรียกว่าภาวะลำไส้รั่วก็คือตามภาษาเกาหลีเลยที่เขาบอกว่านูซูก็คือเหมือนแบบมันไหลมันรั่วออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเรียกภาวะนี้ว่าลำไส้รั่วไม่แน่ใจว่าในภาษาไทยเขาใช้คำนี้ด้วยไหมคะ 우리 장은 어쨌든 세포로 이루어져 있습니다. 세포와 세포끼리 아주 밀접하게 밀착되어 있는 상태가 건강한 장인데 여러 가지 이유에 의해서 장이 느슨해지면서 사이가 벌어지면 그 장 속에 지나다니던 우리 쉽게 말하면 대변 같은 것들이 벌어진 장 세포 사이로 스며들게 됩니다. 그러면 그 스며든 변이 혈관으로 들어가게 되고 그 혈관을 통해 전신을 돌아다니면서 병을 일으킵니다. ค่ะก็คือถ้าดูตามรูปใช่ไหมคะโดยปกติแล้วเขาบอกว่าเซลล์ของลำไส้ส่วนใหญ่แล้วมันจะเชื่อมต่อกันแบบแนบแน่นแบบแนบสนิทเลยนะคะถ้าอย่างที่เห็นว่าภาพที่มันเป็นแบบว่าเต็มคือลำไส้ที่มีสุขภาพดีแต่ถ้าอีกด้านหนึ่งมันเกิดมีช่องว่างที่ทำให้เซลล์แต่ละตัวมันค่อยๆอ่อนแอลงมีความเสียหายดังนั้นมันจะเกิดช่องว่างระหว่างเซลล์ใช่ไหมคะตัวเนี้ยพอมันเกิดช่องว่างมันจะมีทำให้หลายๆส่วนโมเลกุลต่างๆอะค่ะมันหลุดก็คือมันรั่วออกมาจากลำไส้อย่างที่บอกว่ามันรั่วไหลออกมามันหลุดเข้ามาแล้วมันไปที่ไหนมันไปในยังเส้นเลือดมันเข้าสู่เส้นเลือดดังนั้นพอมันเข้าสู่เส้นเลือดแล้วมันสามารถที่จะแพร่ขยายไปตามทั่วร่างกายเลยจึงพอมันแพร่ทั่วไปอะค่ะมันทำให้เราเกิดโรคได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
그 장누수가 어쨌든 여러 가지 질병을 발생시키는데 어떻게 하면 장누수가 생기는지에 대해서 말씀드리겠습니다. ค่ะแล้วในส่วนของหน้านี้นะคะทางคุณหมอเองเขาก็อยากจะอธิบายว่าสาเหตุที่มันเกิดภาวะของลำไส้รั่วไหลเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ 여러 가지 원인이 있겠지만 가장 큰 원인 중에 하나가 바로 소화가 덜 된 음식이 대장까지 내려갔을 때입니다. ค่ะก็คือสาเหตุของโรคนี้นะคะมันจะมีหลากหลายสาเหตุมากๆเลยนะคะแต่สาเหตุหลักๆเลยก็คือเหมือนเราทานอาหารที่มันย่อยยากนะคะแล้วอาหารเนี่ยมันดันลงไปถึงลำไส้ใหญ่ 우리가 장이 건강하려면 우리가 먹은 음식이 소화가 잘 되어서 소장에서 다 흡수되고 끝나야 됩니다. 근데 소화가 안 되고 그게 소장을 거쳐서 대장까지 내려가게 되면 거기서 썩고 독소가 생겨서 염증이 생기는 겁니다. ค่ะก็คือโดยปกติแล้วนะคะถ้าร่างกายของมนุษย์ที่มีลำไส้ที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมันจะต้องเราทานอาหารที่ย่อยง่ายมันสามารถที่จะย่อยหมดในลำไส้เล็กแต่ว่าถ้าเราทานอาหารที่มันย่อยยากดังนั้นมันไม่สามารถที่จะย่อยหรือว่าดูดซึมในส่วนของลำไส้เล็กได้หมดมันก็จะแทรกซึมเข้าไปลำไส้ใหญ่พอมาถึงลำไส้ใหญ่แล้วมันย่อยไม่ได้แล้วค่ะมันจะเกิดภาวะเน่าหรือเกิดแก๊สขึ้นในลำไส้ใหญ่ซึ่งตัวนี้เลยค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดโรคต่างๆได้ค่ะ 그래서 장누수의 주요 요인 중에 가장 중요한 게 소화가 덜 된 음식이고 그다음에 소화가 잘 안 되는 음식들이 있습니다. 밀가루, 그다음에 이런 좀 과도한 지방 이런 것들, 그다음에 빵 같은 거 안에 보면 빵이나 떡 안에 보면 글루텐 이런 것들이 아주 쫄깃쫄깃하게 하는 맛있는 성분이긴 한데 이런 장누수를 되게 잘 유발할 수 있는 성분이라서 너무 많이 드시는 건 건강에 해롭습니다. ค่ะและก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นะคะว่าสาเหตุหลักๆเลยที่มันเกิดภาวะของลำไส้รั่วไหลตัวนี้ค่ะมันเกิดจากการที่เราทานอาหารที่ย่อยยากมันไม่สามารถที่ย่อยหมดในลำไส้เล็กนะคะคุณหมอก็เลยบอกว่าอาหารที่มันย่อยยากๆเลยอะค่ะมันมักจะเป็นอาหารประเภทแป้งหรือมันไม่สามารถที่จะย่อยสลายของมันได้ในตัวเช่นพวกที่เป็นเหมือนกับพวกต๊อกแป้งอะค่ะแป้งเหนียวดังนั้นคุณหมอเขาบอกว่าอาหารที่เป็นพวกแป้งเหนียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้ทานมากเกินไปเพราะว่ามันทานเข้าไปแล้วมันไม่ย่อยพอมันไม่ย่อยแล้วมันจะเกิดภัยพิษต่อสุขภาพร่างกายของเราได้มากๆค่ะ 그리고 좀 위생이 이제 좋지 않은 음식이나 자극적인 음식, 그다음에 또 과한 음주 이런 것들과 그다음에 이제 뭐 스트레스, 기생충, 유해균 뭐 이런 것들이 또 많았을 때, 그다음에 또 일부 약물에 의해서도 장누수가 발생할 수 있습니다. ค่ะและรวมถึงข้ออื่นๆก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะคะเช่นบางทีเราอาจจะรับประทานอาหารที่อาจจะไม่ได้ถูกสุขลักษณะมากนะคะมันอาจจะเกิดอาการบูดหรือเสียโดยที่เราไม่รู้หรือว่าอาหารที่มันเป็นมีรสจัดมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราทานในปริมาณที่มากเกินไปรวมถึงการที่จะดื่มพวกแอลกอฮอล์มากเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ยังส่งผลให้ลำไส้ของเราไม่ดีนะคะก็คือภาวะความเครียดก็ส่งผลต่อสุขภาพลำไส้เหมือนกันนะคะรวมถึงยังเป็นในส่วนของการที่เราใช้ยาปฏิชีวนะตัวหนึ่งนานๆนะคะตัวนี้ค่ะเมื่อเราทานไปนานๆมันก็จะมีพวกเช่นพวกยาลดกรดยาปฏิชีวนะยาสเตียรอยด์พวกนี้ค่ะถ้าทานเข้าไปมันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพลำไส้ของเรามากๆค่ะ 장누수에 의해 발생할 수 있는 질병에 대해서 몇 가지 말씀드리겠습니다. ค่ะต่อไปนะคะทางคุณฮงเองนะคะก็จะอธิบายถึงภาวะที่มันเกิด
ภาวะของโรคที่มันมีต้นกำเนิดมาจากภาวะของการลำไส้รั่วนะคะ 음, 뭐 루푸스라든지 그다음에 아토피 피부염, 그다음에 뭐 건선, 그다음에 머리가 일부 빠지는 탈모, 그다음에 갑상선이 기능이 너무 강하게 항진되는 거, 그다음에 뭐 관절의 류머티스 이런 것들이 다 자가 면역 질환인데 이 밖에도 자가 면역 질환은 굉장히 많습니다. 수백 가지가 됩니다. ค่ะก็คือจะมีหลายโรคมากๆเลยนะคะเช่นโรคภูมิแพ้ตัวเองก็จะเกิดจากสาเหตุของลำไส้รั่วเหมือนกันหรือว่าจะเป็นพวกที่เซลล์ร่างกายของเราตกต่ำลงเยอะๆนะคะหรือว่าตัวแอนติบอดีในร่างกายของเรามันลดลงทำให้เกิดภาวะอักเสบในร่างกายหรือว่าจะเป็นพวกโรคต่างๆแพ้ในช่องปากพวกกระดูกสันหลังผมร่วงหรือว่าอาการผิดปกติภูมิแพ้ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นส่วนที่เกิดจากภาวะนี้ทั้งนั้นเลยนะคะรวมทั้งผิวแห้งผมร่วงอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้ค่ะ 여기서 보충 설명을 좀 드리자면 자가 면역 질환이란 내 몸을 원래 지켜야 되는 면역 세포가 면역 시스템이 망가져서 내 몸을 지켜야 될 면역 세포가 나를 공격하는 상태를 자가 면역 질환이라고 합니다. ค่ะก็คือคุณหมอก็อธิบายในส่วนของโรคที่เหมือนภูมิแพ้ตัวเองอะค่ะโดยปกติแล้วอะภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราอะค่ะสร้างขึ้นมาเพื่อจะป้องกันสุขภาพของเราใช่ไหมคะแต่ว่าซิสเต็มหรือระบบของการทำงานของภูมิคุ้มกันตัวนี้มันถูกทำลายไปทำให้ตัวของมันเองอะกลายเป็นมาโจมตีภูมิคุ้มกันของตัวเอง 여기서 오해를 하시는 분들이 있어요. 의사나 누군가가 자가 면역 질환은 면역이 너무 강해서 발생되는 질병이기 때문에 면역을 강화하는 음식을 먹으면 안 된다라는 말을 하는 경우가 있습니다. 그건 잘못된 상식입니다. แล้วก็มีหลายๆแพทย์หลายคนนะคะมีการบอกว่าโรคภูมิแพ้ตัวเองเนี่ยเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันของเรามันแข็งแรงมากๆดังนั้นหมอหลายท่านก็บอกว่าห้ามทานตัวอาหารที่จะเข้าไปเสริมตัวภูมิคุ้มกันตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทางคุณโฮงเองบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะคะ 자가 면역 질환은 면역이 너무 과도하게 강한 상태인 건 맞습니다. 근데 우리 커큐민이라든지 우리 엑스포뮬라 같은 제품들은 면역을 강화시키는 제품이 아니라 면역을 조절하는 식품입니다. 즉 강한 것은 낮춰주고 면역이 낮은 상태는 올려주고 상황에 따라서 조절해주는 것이지 무조건 강화시키는 게 아닙니다. 그래서 면역이 강한 너무 과도하게 강한 상태인 자가 면역 질환은 우리 커큐민이나 단세 지방산을 먹으면 정상 레벨로 낮춰줍니다. ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าโรคนี้ค่ะมันมีสาเหตุจากที่ภูมิคุ้มกันมันสูงมากเกินมาตรฐานของร่างกายอันนี้คือถูกต้องแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะต้องทานของที่ไม่สามารถที่จะทำให้มันภูมิคุ้มกันสูงได้ดังนั้นคุณฮงเองแนะนำว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะก็คือจะเป็นตัวคูคิวมินกับตัว X Formula ตัวนี้นะคะทุกคนอาจจะต้องอาจจะโน้ตไว้ก็ได้นะคะว่าคือคูมินกับ X Formula เนี่ยเป็นตัวที่เข้าไปปรับตัวภูมิคุ้มกันของเราอะค่ะถ้าใครที่มีภูมิคุ้มกันโรคที่มันสูงมากๆอะค่ะมันจำเป็นจะต้องปรับมาให้มันเหมาะกับมาตรฐานของตัวเองใช่ไหมคะหรือว่าถ้าต่ำมากๆอะค่ะมันจะก็เข้าไปปรับให้มันสูงขึ้นคือสิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราต้องดูว่าภูมิคุ้มกันของเราเป็นลักษณะยังไงและต้องหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมมาเพื่อทำให้มันเกิดความสมดุลในร่างกายนะคะ 그리고 장누수에 의해서 두 번째로 뇌질환이 생길 수 있다. 아까 말씀드렸듯이 장과 뇌는 이어져 있기 때문에 연결되어 있기 때문에 장이 문제가 생기면 뇌질환도 불가피하게 발생할 수밖에 없습니다. ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าสุขภาพสมองของเรา
มันมีความเกี่ยวข้องกับลำไส้มากๆก็คือลำไส้เหมือนเป็นสมองอันที่สองใช่ไหมคะอย่างที่เขาอธิบายไปดังนั้นถ้าเราเกิดตัวภาวะลำไส้รั่วเนี้ยค่ะมันก็จะมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆเกิดขึ้นด้วยนะคะอันดับแรกเลยก็คืออย่างที่บอกว่ามันอาจจะเป็นโรคทางสมองหรือระบบประสาทได้ 지금 여기 화면에 있는 것처럼 ADHD든지, 그 다음에 뭐, 알츠하이머든지, 뭐, 파킨슨 병이라든지, 이 뇌와 관련된 질환자의 공통점이 바로, 장이 안 좋다는 것입니다. ค่ะแล้วที่หน้าจอนะคะพอดีมันเป็นภาษาเกาหลีเนาะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าโดยโรคที่เกิดจากทางสมองหรือระบบประสาทต่างๆมันก็จะมีโรคหลักๆเนาะค่ะที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นก็คือหนึ่งเลยก็คือโรค ADHD ก็คือโรคที่เป็นโรคสมาธิสั้นนะคะหรือว่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคพาร์กินสันโรคขาดสมาธิหรือโรคที่แบบควบคุมพฤติกรรมของตัวเองไม่ได้นะคะหรือว่าจะเป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะคะหรือว่าเป็นในส่วนของการที่เป็นระบบเผาผลาญของเรามันถูกทำลายไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีหลายส่วนเลยนะคะที่มีภาวะแทรกซ้อนหากเราเป็นโรคนี้นะคะ 그 다음에, 우리 장에서 우리가 행복함을 느낄 수 있는 호르몬이 90% 이상 만들어집니다. 그게 바로 세로토닌이라는 행복 호르몬입니다. ค่ะแล้วก็ในส่วนนี้นะคะคนเรามักจะมีฮอร์โมนที่สร้างขึ้นมาใช่ไหมคะว่าให้เรารู้สึกมีความสุขหรือว่าเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะลำไส้มีส่วนสำคัญในการที่จะสร้างฮอร์โมนพวกนี้นะคะแล้วอันดับแรกเลยนะคะเป็นฮอร์โมนที่สร้างขึ้นมาก็คือเป็นฮอร์โมนที่สร้างสำหรับสร้างความสุขเรียกว่าเซโรโทนินนะคะเป็นฮอร์โมนสร้างความสุขชื่อว่าเซโรโทนินค่ะ 이 세로토닌이 장이 안 좋아서 세로토닌이 충분하게 만들어지지 못하면 우리는 행복하지 않습니다. 그래서 불안함을 느끼고 우울감을 느끼고 공황장애가 잘 발생할 수 있습니다. ค่ะก็คือถ้าสมมติว่าลำไส้ของเราสุขภาพลำไส้เราไม่ดีใช่ไหมคะสิ่งที่มันจะส่งผลมากมายเลยหนึ่งมันไม่สามารถที่จะสร้างฮอร์โมนความสุขได้เพราะฮอร์โมนความสุขที่สร้างขึ้นมาไม่เป็นไปตามปกติมันก็จะเกิดภาวะต่างๆเกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวลเกิดซึมเศร้าประมาณนี้ค่ะ 그 다음에 추가적으로 식욕도 조절이 안 돼서 폭식을 자주 해서 비만으로 잘 갈 수도 있고, 충동 조절이 되지 않아서 항상 화가 나 있고, 그로 인해서 혈압이 오르거나 혈당이 오르거나 또 소화가 잘 안 되거나 이런 증상들이 이어질 수 있습니다. รวมถึงยังส่งผลต่างๆอีกมากมายเลยนะคะอย่างที่บอกไปว่าพอมันขาดตัวเซโรโทนินตัวนี้ค่ะมันก็จะเกิดภาวะซึมเศร้าวิตกกังวลนอนหลับยากหลับไม่สนิทนะคะตื่นกลางดึกหรือว่าบางทีก็อาจจะแบบอยู่ๆก็โมโหโดยไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีส่วนที่เกิดจากตัวนี้เหมือนกัน 어쨌든 세로토닌이라는 호르몬이 만들어지기 위해선 그 재료도 호르몬의 재료도 좀 충분해야 되는데요. 그 재료가 되는 것이 바로 이 화면에 적혀 있는 것처럼 트립토판이라는 영양소 아미노산이죠. 비타민 B6, 아연, 마그네슘, 비타민 D 이런 것들이 부족하지 않게 섭취를 해야 되고 이런 성분들이 우리 멀티비타민 제품에 다 충분히 함유가 되어 있습니다. ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะมันก็สามารถที่จะอย่างที่บอกไปว่าถ้าเราขาดตัวเซโรโทนินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่จะสร้างความสุขใช่ไหมคะแสดงว่าเราขาดสารอาหารประเด็นแรกเลยนะคะเราอาจจะได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอซึ่งอาจจะขาดสารอาหารประเภททริปโตเฟนนะคะหรือว่าวิตามิน B6 สังกะสีแมกนีเซียมวิตามินดีซึ่งทั้งหมดเนี้ยค่ะถ้าดูในผลิตภัณฑ์ของเราแล้วอะค่ะตัวที่มีสารอาหารพวกนี้อยู่อย่างครบถ้วนเลยก็คือตัวมัลติวิตามินนะคะ 그리고 장이 안 좋아서 세로토닌이 안 만들어지면 잠도 충분히 못 잡니다. 왜냐하면 이 세로토닌이라는
우리가 행복감을 느끼는 행복 호르몬이 밤이 되면, 햇빛이 없는 밤이 되면 멜라토닌으로 바뀝니다. 이 멜라토닌이 우리가 깊은 잠을 자게 해주는 숙면 호르몬입니다. 숙면 호르몬. 그러니까 즉 정리하자면 장이 안 좋으면 행복하지 않고 그 행복 호르몬이 밤에 멜라토닌으로 바뀌기 때문에 장이 안 좋으면 행복하지 않고 잠도 못 자게 되는 것입니다. และก็ตัวนี้นะคะเมื่อกี้เราพูดถึงฮอร์โมนตัวที่ชื่อว่าเซโรโทนินตัวนั้นมันเป็นฮอร์โมนสร้างความสุขในตอนกลางวันแต่พอมันเป็นกลางคืนตัวเนี้ยฮอร์โมนมันจะเปลี่ยนละค่ะฮอร์โมนที่จะหลั่งออกมาตอนกลางคืนนะคะชื่อว่าเมลาโทนินนะคะเมลาโทนินตัวเนี้ยค่ะถ้าขาดตัวนี้ด้วยอ่ะมันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะนอนหลับสนิทนอนหลับได้อย่างเพียงพอมันก็จะส่งผลต่อร่างกายของเราด้วยนะคะอันนี้พอเข้าใจใช่ไหมคะว่าเมื่อกี้มันเป็นกลางวันพอกลางคืนมันสารมันจะเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งมันก็จะส่งผลเหมือนกันถ้าสุขภาพร่างกายลำไส้ของเราไม่ดีนะคะ 시중에 보면 멜라토닌 이게 어른들 이제 시니어 분들 특히 성인들 보면 잠을 잘 못 주무시는 분들이 많은데 그래서 약국에서 막 멜라토닌 약을 많이 사 드시기도 합니다. 근데 이 약은 내성이 생깁니다. 나중에는 이걸 안 먹으면 잠을 못 자는 상태까지 발생할 수 있고 그 밖에도 여러 가지 너무 많은 부작용이 있기 때문에 절대 멜라토닌 약을 사 드시면 안 됩니다. ค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวเนี้ยค่ะทางคุณธงเองเขาก็แนะนำว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เราใช้ชีวิตกันแบบด้วยความเหน็ดเหนื่อยเนาะบางทีเหนื่อยแล้วยังนอนไม่หลับอีกบางคนเกิดอาการภาวะนอนไม่หลับก็เลยมีหลายคนไปซื้อยาที่เป็นส่วนผสมของเมลาโทนินตัวนี้มาเพื่อทานเพื่อให้นอนหลับแต่คุณธงบอกว่าไม่แนะนำให้ทานยาที่เป็นส่วนผสมของตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันมีผลข้างเคียงแทรกซ้อนมากมายนะคะ 그리고 장누수에 의한 가장 흔한 증상이죠. 또 설사라는 게 발생할 수 있는데 설사는 단순하게 그냥 뭐 배가 좀 아파서 화장실을 자주 가는 이런 불편한 증상이 아니라 이 설사 과정 중에 우리 몸에 필요한 많은 비타민, 미네랄이 같이 빠져나갑니다. 그래서 굉장히 좋지 않습니다. แล้วก็ในลำดับถัดไปนะคะผลแทรกซ้อนที่เกิดจากภาวะลำไส้รั่วอย่างที่ทางคุณหมอเขาบอกกันนะคะก็คือการท้องเสียเพราะว่าเวลาเราท้องเสียมันจะทำให้เรามีการขับถ่ายต่างๆหลายรอบและส่วนนั้นเวลาที่มีการขับถ่ายออกไปสิ่งที่มันจะออกไปพร้อมกันเลยก็คือพวกวิตามินต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเรามันก็จะขับถ่ายออกไปกับของเสียที่เราขับถ่ายออกไปนะคะ 만약에 이제 사람이 살다 보면 한 번씩 설사를 할 수가 있는데요. 설사를 했을 경우에는 즉각적으로 비타민 미네랄을 보충해 주는 게 굉장히 좋습니다. 그래서 저희 멀티비타민을 설사가 있으신 분들은 즉각적으로 좀 섭취를 해서 몸에 이상이 없게끔 해주시면 좋겠습니다. นะคะก็คุณฮงเองก็แนะนำนะคะว่าโดยปกติแล้วทุกคนมักจะมีอาการท้องเสียอยู่บ้างนะคะแล้วเมื่อเกิดอาการท้องเสียเนี้ยค่ะเราก็มีการขับถ่ายวิตามินที่ดีที่สำคัญต่อร่างกายออกไปคุณหมอเลยแนะนำว่าถ้ามีอาการท้องเสียสามารถที่จะทานตัวมัลติวิตามินนี้ค่ะเข้าไปเสริมได้ทันทีซึ่งมันจะช่วยเสริมวิตามินเข้าไปในร่างกายของเราได้เลยนะคะดังนั้นตัวนี้แนะนำเวลาท้องเสียสามารถที่จะแนะนำให้สมาชิกของเราทานมัลติวิตามินเข้าไปเสริมได้ทันทีค่ะ 그리고 설사의 일종일 수 있는데 과민성 대장 증후군이라는 증상도 동반할 수 있습니다. 장누수 증후군에 의해서 과민성 대장 증후군까지 발생할 수 있습니다. ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือท้องเสียนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันจะมีอาการกลุ่มหนึ่งก็คือบางคนอาจจะเกิดแบบเขาเรียกว่าอาการลำไส้แปรปรวนนะคะมันอาจจะเป็นแบบแล้วแต่ว่าอาจจะเกิดแผลในลำไส้หรือว่าอาจจะเป็นอาการติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็คือมีอาการนี้แทรกซ้อนเข้ามาได้ค่ะ
그래서 이제 장 건강에 대한 장을 건강하게 하기 위한 전체적인 메커니즘을 간단하게 말씀드리면 제일 아까 말씀드렸듯이 소화가 잘 되어야 하고 잘 배출되어야 하고 좋은 균이 잘 정착이 되어야 하고 그 정착된 균에 의해서 좋은 물질이 잘 만들어져요. 여기 화면에 보시는 것처럼 제일 왼쪽 첫 번째 소화 잘 돼야 되고 두 번째 배출이 잘 돼야 되고 세 번째 좋은 유산균을 먹어서 우리 장에 잘 정착되어야 하고 네 번째 정착된 그 유산균이 자라면서 좋은 물질을 막 계속 만들어내서 우리 사람이 그걸 받아 먹어야 되고 그래야 우리 전신이 건강해질 수 있는 게 바로 이 장 건강의 전체 흐름입니다. ค่ะในรูปอะนะคะคือทางคุณฮงเองเขาอธิบายเหมือนประมาณว่ากลไกการทำงานของสุขภาพลำไส้นะคะถ้าสุขภาพลำไส้ของเราอะดีมันจะต้องทำงานในส่วนของ5ขั้นตอนดังนี้นะคะหนึ่งเลยค่ะเป็นรูปเหมือนแบบจานอาหารกับช้อนส้อมใช่ไหมคะก็คือเขาบอกว่าเราหนึ่งเลยเราต้องทานอาหารเข้าไปแล้วมันจะต้องย่อยง่ายก็คือย่อยอาหารง่าย อันดับที่สองย่อยง่ายยังไม่พอเราต้องขับถ่ายดีด้วยนะคะขับถ่ายดีอันที่สามก็คือในลำไส้เรามันก็จะมีพวกแบคทีเรียต่างๆใช่ไหมคะดังนั้นแบคทีเรียพวกนั้นทำยังไงก็ได้ให้มันสามารถที่จะเข้าไปฝังอยู่ในลำไส้ของเราได้พอฝังแล้วหน้าที่ต่อไปของลำไส้คืออะไรคะก็คือการที่จะเอ่อเหมือนกับขยายหรือว่าปรับเปลี่ยนเป็นสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราและก็ส่งต่อไปยังส่วนต่างๆเป็นภาพที่สี่ค่ะก็คือส่งต่อสารต่างๆภูมิคุ้มกันต่างๆให้ไปทั่วร่างกายเลยค่ะ 그러면 이 전체 흐름 5가지 단계를 말씀드렸는데 그 단계별로 어떤 제품들이 우리 제품 중에 어떤 제품들이 도움되는지 설명을 드리겠습니다. 첫 번째 엑스포뮬라입니다. ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะทางคุณฮงเองจะอธิบายว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้มันมี5ขั้นตอนที่เป็นกลไกที่จะเข้าไปเสริมสุขภาพร่างกายของเรานะคะดังนั้นต่อไปเขาจะบอกแล้วว่าในขั้นตอนไหนผลิตภัณฑ์ของ InQ10 จะเข้าไปเสริมและบำรุงนะตรงนี้อาจจะเลคเชอร์ไว้ก็ได้นะคะผลิตภัณฑ์แรกเลยนะคะก็คือที่ทางคุณฮงจะพูดก็คือตัว X Formula นะคะ 이 엑스포뮬라는 이 대장을 기반으로 해서 우리 전신 건강에 도움을 주는 제품이라고 보시면 되겠습니다. ค่ะตัว X Formula นะคะอย่างที่บางท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วว่าตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคิดค้นขึ้นมาพิเศษเป็นตัวที่สามารถที่จะส่งสารอาหารเข้าไปถึงลำไส้ใหญ่ได้โดยตรงนะคะ 우리 왜 하필 대장을 중심으로 전신 건강에 도움을 주냐? 왜 하필 대장이냐? 하면 우리가 사전에 배웠듯이 모든 병은 염증에 의해서 발생된다. 모든 병은 염증에 의해 발생된다. 그러면 염증은 우리 인체에서 어디에 제일 많이 생기는가? 그게 바로 대장이다. 그래서 대장을 먼저 잡아야 거의 90%를 잡는다라고 보시면 됩니다. ค่ะก็คือคุณฮงบอกว่าทำไมเราถึงมาโฟกัสที่ลำไส้ใหญ่เป็นพิเศษเพราะว่าอย่างที่บอกลำไส้ใหญ่เป็นศูนย์รวมของทุกอย่างที่จะทำให้สุขภาพร่างกายของเราเป็นไปในทิศทางไหนนะคะก็คือถ้าลำไส้ใหญ่ของเรามันไม่ดีค่ะในนั้นเกิดภาวะต่างๆดังนั้นในร่างกายของเราก็จะเกิดอาการอักเสบขึ้นมาในส่วนของต่างๆมากมายเลยนะคะดังนั้นตัวนี้ค่ะเป็นส่วนสำคัญมากๆที่เราจะต้องเข้ามาดูแลเพื่อให้ลำไส้ใหญ่มีสุขภาพที่ดีค่ะ 우리 몸에는 전신에 미생물들이 다 있습니다. 하지만 95% 이상이 장 중에서도 대장에 밀집되어 있습니다. ค่ะเขาบอกว่าตัวสารต่างๆมันอยู่ทั่วร่างกายของเราเลยค่ะพวกจุลินทรีย์ต่างๆอะไรเงี้ยมันอยู่ทั่วร่างกายของเราเลยแต่มันมีมากกว่า90กว่าเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ของเรา 그 95%가 밀집된
균들이 치열하게 싸우기도 하고 또 때로는 나쁜 균들이 많이 자라면서 발생된 염증이 우리 전신을 고장낸다는 의미입니다. ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีประมาณคุณหมอก็บอกว่าประมาณ 95% นะคะที่จะมีพวกแบคทีเรียต่างๆอยู่ในลำไส้ใหญ่ดังนั้นพอมันเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะมันก็จะมีทั้งตัวที่ออกฤทธิ์และต่อสู้กันเองซึ่งพอมันเกิดผลต่างๆในเนี้ยมันก็อาจจะมีอาการอักเสบต่างๆหรือผลเสียต่างๆอะค่ะที่มันจะส่งต่อไปในร่างกายของเรา 이 엑스포뮬라의 핵심 성분은 단쇄 지방산입니다. 영어로 short chain fatty acid, 짧은 사슬의 지방산이라는 뜻이 의미이고 약자로 SCFA라고 표현을 합니다. ตัวเนี้ยค่ะมันตัว X formula ของเราอะค่ะมันจะมีสารสำคัญตัวหนึ่งอะนะคะที่เป็นส่วนผสมสำคัญอยู่เลยนะคะมันมีส่วนผสมของตัวย่อภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวภาษาไทยยังขอไปหาอีกทีหนึ่งตอนที่เราทำไฟล์นี้เป็นภาษาไทยให้นะคะมันคือตัว SCFA ค่ะตัวเนี้ยมันเป็นส่วนผสมสำคัญของที่อยู่ใน X formula ค่ะ 이 단쇄 지방산은 크기가 너무 작습니다. 1나노미터보다 작습니다. 0.5 나노미터 정도 됩니다. ค่ะก็คือตัวนี้ค่ะมันมีขนาดเล็กมากๆนะคะคุณหงก็บอกว่ามันมีขนาดประมาณสัก 0.5 นาโนได้มั้งคะเล็กมากๆค่ะ 그래서 너무 작아서 흡수가 너무 잘 됩니다. 그래서 우리가 대장에 보내야 되는데 입으로 먹으면 입 점막, 식도, 그 다음에 소장 이런 데서 다 흡수되어 버려서 입으로 먹었을 때 대장까지 잘 못 가게 됩니다. 일반적으로 단세지방산은. ค่ะแล้วตัวสารตัวนี้ค่ะถ้ามันอยู่ในผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะเวลามันทานเข้าไปอะค่ะมันมีขนาดที่เล็กมากๆมันไม่สามารถที่จะส่งต่อไปถึงลำไส้ใหญ่ได้มันเข้าไปปุ๊บมันอาจจะถูกย่อยอยู่ที่กระเพาะหรือถ้ามันผ่านกระเพาะไปได้มันก็ยังไปถูกย่อยที่ลำไส้เล็กอยู่ดีนะคะส่วนใหญ่ในส่วนของผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะมันไม่สามารถจะส่งถึงลำไส้ใหญ่ได้ 그래서 저희가 특수하게 먹었을 때 입에서도 분해가 되지 않고 위에서도 분해가 되지 않고 소장에서도 분해되지 않고 딱 대장에 도달했을 때 싹 이렇게 활성화되게끔 특수한 대장 코팅을 했습니다. 대장 전용 코팅. แต่ว่าในส่วนของตัว X Formula ค่ะเราใช้กรรมวิธีเทคโนโลยีที่พิเศษนะคะในการแบบว่าเคลือบสารเคลือบตัวเมล็ดตัวนี้เอาไว้ค่ะแล้วเราทานเข้าไปปุ๊บมันไม่ละลายในปากหรือว่ามันไม่ละลายย่อยไปในกระเพาะหรือว่าไม่ได้ย่อยไปในลำไส้เล็กมันจะส่งต่อเข้าไปถึงลำไส้ใหญ่แล้วมันถึงจะแพร่กระจายออกไปค่ะ 그리고 시중에 단쇄지방산 제품들이 있긴 있습니다. 하지만 해외 제품들은 전부 합성이라서 활성이 좀 떨어집니다. ค่ะก็คือมีหลายๆผลิตภัณฑ์ที่อาจจะใช้สูตรนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ใช้เทคโนโลยีนี้อย่างเดียวมันมีการผสมประสานตัวอื่นเข้ามาด้วยทำให้เรียกว่าประสิทธิภาพที่มันควรจะได้รับเท่าของเราอะค่ะมันก็ไม่เทียบเท่าค่ะ 그리고 단쇄지방산은 한 가지 물질이 아닙니다. 총 핵심적인 기능을 하는 단쇄지방산은 총 3가지가 있는데 보통 다른 제품들은 낙산이라고 하는 영어로 뷰티릭 액시드라고 하는 한 가지만 담아서 제품을 팔고 있습니다. 저희는 그렇지 않습니다. 3가지 핵심 단쇄지방산을 저희가 다 담아서 우리 제품에 다 담은 제품은 세계에서 우리 제품이 유일합니다. แล้วตัวนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าตัว SCFA ที่เป็นเหมือนเป็นสารพิเศษที่เราทำขึ้นมาเฉพาะของตัว X Formula ตัวนี้ค่ะ
ของสูตรอื่นๆมักจะมีสารสำคัญแค่ตัวเดียวแต่ของเรานะคะพิเศษกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆก็คือเราจะมี3สูตรด้วยกันอยู่ในตัวนี้ค่ะ 그리고 두 번째, 이 펌엔자임 Q라는 효소 제품에 대해서 말씀드리겠습니다. ค่ะต่อไปเราจะข้ามไปในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวที่2แล้วนะคะก็คือเป็นตัวเปอร์เมนไซน์นะคะ 아까 기억이 나시는지 모르겠습니다. 장세포가 벌어져서 발생되는 여러 가지 문제들, 그게 장누수 증후군이라 했는데 기억나시는지 모르겠습니다. 장누수를 일으키는 가장 큰 원인이 바로 소화가 덜 된 음식, 그거를 막아줄 수 있는 최고의 제품이 바로 우리 효소 제품입니다. เมื่อกี้คุณฮงเองก็ได้อธิบายไปแล้วใช่ไหมคะว่าภาวะลำไส้รั่วเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างนะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาบอกเลยก็คือเกิดจากอาการที่อาหารมันไม่ย่อยหรือเราทานอาหารที่มันมีโมเลกุลที่มันขนาดใหญ่แล้วมันเกิดอาการย่อยยากดังนั้นทำให้เซลล์เมื่อกี้ค่ะที่เขายกตัวอย่างไปยังสไลด์ด้านหน้าค่ะเซลล์มันจะมีความไม่เต็มมันไม่แนบแน่นด้วยกันนะคะมันจะมีช่องว่างเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นสินค้าของเรานะคะที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาณจุดนั้นได้ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยค่ะเป็นตัวเอนไซม์ของเราตัวนี้นะคะ 그래서 식사한 이후에 우리 효소 제품 한 포씩만 먹는 것만으로 장 누수를 예방을 해줄 수 있기 때문에 저렴한 비용으로 큰 질병들을 사전에 예방할 수 있습니다. ค่ะดังนั้นตัวนี้ค่ะคุณทอมเขาแนะนำว่าเอ่อ이거는 먹기 전에 밥 먹기 전에 드시는 아니요. 밥 먹자마자 식후, 밥 먹고 바로 직후에. 예, 예. ค่ะก็คือตัวนี้นะคะทุกคนเลคเชอร์ไว้ได้เลยนะคะว่าหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วให้ทานตัวนี้ทันทีค่ะ1 ซองเขาบอกว่าของเราเนี่ยขายในราคาย่อมเยาแต่สามารถที่จะได้รับเหมือนประสิทธิภาพที่จะบำรุงตัวเซลล์ลำไส้ต่างๆได้เทียบเท่ากับผลิตภัณฑ์ที่มันแพงๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ 이 효소도 제품들이 많이 있는데 보편적으로 이렇게 합성을 한 이 정제된 효소가 많이 있습니다. 그것들은 아까 말씀드린 멜라토닌과 마찬가지로 내성이 생깁니다. 나중에는 이 시중에 있는 이런 정제 효소가 없으면 밥 먹고 소화가 안 돼서 하루 종일 속이 답답하고 그렇습니다. 그래서 그런 것들은 드시면 안 됩니다. ก็คือตัวของเราอะค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมือนใช้เทคโนโลยีที่ดีมากๆรวมถึงใช้ส่วนผสมของสารต่างๆที่ดีนะคะแต่ว่าของผลิตภัณฑ์อื่นๆนะเวลาเขาทำขึ้นมามักจะมีการใช้หลายๆสารเคมีเข้ามาผสมรวมกันไม่ใช่สารเคมีเรียกว่าสารอาหารมารวมกันนะคะแล้วก็ผลิตขึ้นมาแต่ของเราเองอะใช้แค่ส่วนสำคัญเท่านั้นตัวนี้ค่ะเวลาเราบางตัวถ้าเรากินตัวที่เป็นเอนไซม์ที่มันไม่ได้มีคุณภาพที่ดีมากๆค่ะบางทีทานไปมันไม่ได้เข้ามาช่วยเรื่องย่อยบางทีทานเข้าไปแล้วบางทีเราอาจจะยังอึดอัดอยู่ทั้งวันเพราะว่าอาหารไม่ย่อยค่ะดังนั้นตัวนี้จะเข้ามาแก้ปัญหาในส่วนของอาหารไม่ย่อยได้อย่างทันทีนะคะแล้วถ้าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการย่อยยากอะไรเงี้ยค่ะสามารถแนะนำให้ลูกค้าทานตัวนี้ได้เลยนะคะหลังอาหาร1 ซองทันที 그래서 우리 효소 제품 같은 경우는 천연 발효 활성 효소기 때문에 많이 드셔도 내성이 전혀 없고 안심하고 드실 수 있습니다. 그래서 뭐 몇 포 이상 먹으면 안 돼요. 그런 거 없습니다. 그냥 좀 음식을 많이 먹으셨을 때는 2포씩 드셔도 됩니다. 전혀 상관없습니다. ค่ะแล้วก็ตัวนี้เองนะคะของเราทำจากเรียกว่าสารอาหารจากธรรมชาติล้วนๆหรือว่าที่หมักจากธรรมชาติเลยนะคะดังนั้นเราทานไปแล้วมันจะไม่เกิดผลข้างเคียงต่อสุขภาพสามารถที่จะช่วยระบบขับถ่ายและการย่อยอาหารได้นะคะตัวนี้ในกรณีที่เราวันไหนมื้อไหนที่เราทานอาหารเยอะๆ
เราสามารถที่จะทาน2 ซองได้เลย มันจะช่วยเรื่องการย่อยเรื่องแบบความไม่แน่นท้องได้ค่ะ 그리고 세 번째, 올인원 톡스 제품에 대해서 말씀드리겠습니다. ต่อไปนะคะจะเป็นสินค้าที่ดีต่อสุขภาพลำไส้ของเราตัวที่3แล้วนะคะคือ All in One Talk นะคะ 우리 올인원 톡스는 이름 자체에서 원래 올인원 디톡스라는 뜻을 가지고 있는데 영어 표기법상 TOX라는 톡스라는 표현을 못 쓰게 해서 영어로는 이제 좀 TOX를 못 썼습니다. 그래서 실제 의미는 모든 디톡스 성분을 다 가지고 있는 제품이다라는 뜻입니다. ค่ะถ้าดูจากชื่อตัวนี้นะคะถ้าชื่อดั้งเดิมเลยจากเกาหลีอะค่ะจะชื่อว่า On in One Talk เขาอธิบายถ้าเป็นชื่อไทยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะตามกฎหมายไทยแต่ที่เกาหลีเองเขาก็มีการปรับเปลี่ยนโดยปกติแล้วอะที่มาของชื่อตัวนี้มันก็คือ On in One Detox หมายถึงว่าใน1ตัวนี้มันมีทุกอย่างรวมกันที่สามารถที่จะเข้ามาช่วยใน Detox ร่างกายของเราได้ค่ะ 그래서 기본적으로 식이섬유가 굉장히 풍부하게 들어있는데요. 차전자피라는 이제 식이섬유가 굉장히 풍부하게 함유되어 있습니다. ค่ะก็คือตัวนี้อย่างที่บอกว่าเข้ามาช่วยดีท็อกซ์ใช่ไหมคะมันก็จะมีพวกสารอาหารที่เป็นกากใยอาหารนะคะผสมอยู่จำนวนมากค่ะ 그리고 차전자피는 누구나 사용할 수 있는 흔한 원료라고 본다면 이제 락투로스라고도 합니다. 락툴로스라고도 하고 락추로스라고도 하는데 이런 성분들이 정장작용을 촉진시켜서 배변 활동을 굉장히 잘 하게 해줍니다. 화장실을 편안하게 잘 갈 수 있게 해줍니다. ปกติแล้วถ้าเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่จะเข้ามาเคลมว่ามีพวกกากใยต่างๆอะไรเยอะนะคะเขาจะมักจะใช้ตัวไซเลียมฮักอยู่แล้วเป็นหลักนะคะแต่ว่าของเราก็จะมีอีกตัวหนึ่งเข้ามาก็คือเรียกว่าแลคโตบาซิลัสมั้งคำไม่แน่ใจเนาะตัวนี้ค่ะเข้ามาเป็นส่วนผสมด้วย ซึ่ง2ตัวนี้หน้าที่หลักๆของเขาก็คือเข้ามาทำให้ระบบขับถ่ายของเราอะค่ะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นก็คือสามารถที่จะไปห้องน้ำขับถ่ายตื่นมาก็ขับถ่ายได้สะดวกนะคะไม่ได้รู้สึกอึดอัดว่าไม่ได้ขับถ่ายมาหลายวัน 그리고 이제 이게 핵심 성분인데요. 우리 장에는 바이오 필름이라는 나쁜 균의 보호막이 있어요. 바이오 필름. 그게 이제 나쁜 균이 살아남기 위해 자기가 스스로 만든 보호막이 바이오 필름인데 이 바이오 필름은 우리 사람이 스스로 분해를 할 수가 없어요. 근데 우리 올인원 톡스에는 이 유해균의 보호막, 즉 바이오 필름을 분해할 수 있는 성분을 저희가 넣어놨습니다. แล้วทางคุณฮงเองก็แจ้งว่าภายในลำไส้เราบางทีมันมักจะพวกสารหรือว่าแบคทีเรียที่มันไม่ดีอะค่ะมันมักจะสร้างไบโอฟิล์มขึ้นมาเพื่อแบบป้องกันปกป้องไม่ให้อะไรเข้ามาทำลายตัวมันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยปกติแล้วว่าสารทั่วไปจะไม่สามารถที่จะพังทลายพวกตัวไบโอฟิล์มเข้าไปได้แต่ของเราอะค่ะตัว On in One Top ตัวนี้ค่ะเหมือนใช้เทคโนโลยีพิเศษที่สามารถที่จะเจาะตัวทำลายตัวเยื่อไบโอฟิล์มตัวนี้เข้าไปได้ค่ะ 그래서 기본적인 차전자피 식이섬유와 락툴로스 그다음에 바이오 필름을 확실하게 분해시킬 수 있는 이런 성분들이 전부 들어있기 때문에 확실한 디톡스가 됩니다. ค่ะแล้วทางคุณฮงเองนะคะก็การันตีเลยถึงประสิทธิภาพในการเข้าไปดีท็อกร่างกายได้อย่างดีมากๆนะคะอย่างที่บอกว่ามันมีส่วนผสมที่เป็นพวกไซเลียมฮัสหรือว่าเล็กโตสนะคะหรือว่าจะเป็นตัวสารที่เข้าไปทำตัวไบโอฟิล์มกำจัดการไบโอฟิล์มได้นะคะดังนั้นการันตีได้เลยตัวนี้ทานเข้าไปจะเข้าไปบำรุงและก็ดีท็อกสุขภาพร่างกายได้ค่ะ 이 제품을 섭취할 때 주의사항 딱 하나만 기억을 하십시오. 물을 너무 적게 드시면 안 됩니다. 최소 생수 300ml, 한 포에 300ml 이상의
충분히 잘 녹여서 흔들어서 잘 녹여서 섭취를 하셔야 됩니다. 물을 적게 타드시면 절대 안 돼요. ค่ะดังนั้นตรงนี้นะคะจะมีข้อควรระวังสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับตัว On in One Talk นะคะหนึ่งนะคะก็คือการทานตัวเนี้ยห้ามทานในทานแล้วก็คือห้ามทานน้ำตามในปริมาณที่น้อยดังนั้นตัว On in One Talk เนี่ยนะคะจะต้องทานร่วมกับน้ำอย่างน้อย300 ml นะคะหนึ่งซองทานแล้วต้องทานน้ำตามจำนวน300 ml นะคะ 그리고 이제 올인원 프로바이오틱스 제품에 대해서 말씀드리겠습니다. ต่อไปจะเข้าสู่ตัวต่อไปแล้วนะคะจะเป็นตัวโปรไบโอติกค่ะ 우리 제품은 일단 유통기한이 끝날 때까지 100억 마리 이상 생존함을 입증했습니다. 보장해 드립니다. 예. ค่ะก็คือตัวเนี้ยค่ะของเราอะค่ะตัวโปรไบโอติกเนี้ยในช่วงระยะเวลาที่สามารถที่จะทานได้คือเราจะมีตัววันหมดอายุใช่ไหมคะทางนี้การันตีได้เลยว่าตลอดระยะเวลาที่สามารถทานได้เนี่ยเราจะยังคงรักษาตัวปริมาณของตัวแบคทีเรียนี้อยู่ได้ที่ประมาณ10,000 ล้านเสียไป10,000 ล้านตัวไว้อยู่นะคะ 그리고 총 6가지 기능성 프로바이오틱스 균이 함유가 되어 있는데 그 중에 주목할 것은 우리 여성분들, 이런 여성 질 건강에 좀 도움이 될 수 있는 2가지 유산균이 함유가 되어서 별도로 여성 유산균 제품을 따로 사 드실 필요가 없습니다. ค่ะแล้วตัวนี้นะคะของเรามันจะประกอบไปด้วยแบคทีเรียที่ทำหน้าที่ได้ประมาณ6ประเภทด้วยกันนะคะซึ่งใน6ประเภทนั้นรวมถึงตัวแบคทีเรียที่ดูแลเกี่ยวกับแบคทีเรียเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะดังนั้นถ้าคนที่ทานตัวนี้เราไม่ต้องไปซื้อผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงแยกต่างหากสามารถทานตัวนี้รวมเข้าไปได้เลยค่ะ 그리고 또 차별성 있는 부분으로서 다른 제품에 잘 함유되어 있지 않은 낙산균, 아까 말씀드린 단쇠지방산을 만들어내는 균이 함유가 되어 있습니다. ค่ะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่มีส่วนผสมอยู่เป็นพิเศษเลยที่ต่างจากตัวอื่นนะคะสักครู่นะคะ 네. เขาเรียกว่าแบคทีเรียกรดบิวทิริกค่ะตัวนี้ค่ะมันจะมีผสมอยู่ในตัวโปรไบโอติกของเราค่ะ 이 낙상균에 대해서 조금 설명을 드리자면 이 친구는 굉장히 생존력이 높습니다. ค่ะตัวกรดแบคทีเรียกรดบิวทิริกตัวนี้นะคะเขาจะมีความสำคัญอยู่ตัวหนึ่งเลยก็คือเขามีอัตราในการดำรงชีวิตอยู่สูงมากๆค่ะ 일단 산소가 있는 환경에서 잘 자라지 못하고 남들이 잘 배양을 할 수가 없습니다. 산소가 있는 환경에서 잘 못 자라고 배양 조건이 너무 까다로워서 좋은 균인 걸 알지만 키우기가 어려워서 제품에 잘 못 넣습니다. 다른 데서는. ค่ะโดยปกติแล้วตัวนี้ค่ะถ้ามันไม่มีพวกออกซิเจนหรือว่าไม่มีสภาพแวดล้อมที่ทำให้มันโตได้อย่างดีส่วนใหญ่แล้วแบคทีเรียที่ดีมักจะไม่สามารถที่จะเติบโตได้นะคะ 여기 보시는 바와 같이 이 친구는 동면한 상태, 비유를 하자면 살아있는 상태가 아니라 동면한 상태에 있어요. 그러니까 자기를 보호할 수 있는 사중 보호막을 치고 동면한 상태인데 이게 우리가 먹었을 때 대장에 딱 내려가면 그때 깨어나서 좋은 일을 하기 시작합니다. ค่ะถ้าเห็นในรูป
ตัวเห็นเป็นตัวที่มันเป็นรูปหลับไหมคะเหมือนตัวเนี้ยค่ะตัวตามันมีตาค่ะเอากลมๆสีฟ้าแล้วข้างนอกจะมีสีขาวๆอยู่อะค่ะมันก็คือกรดตัวนี้แหละที่อยู่ในโปรไบโอติกอ่าโดยปกติแล้วว่าถ้ามันเป็นแบคทีเรียทั่วไปเลยมันอาจจะไม่สามารถที่จะอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่บอกไปนะคะแต่ตัวเนี้ยมีความฉลาด ก็คือมันจะมีการสร้างเยื่อหุ้มขึ้นมาทำให้เหมือนสามารถที่จะรอดชีวิตได้จนสุดท้ายพอไปถึงสภาพแวดล้อมที่จะจำเป็นจะต้องแพร่ขยายตัวออกไปก็จะทำงานณตอนนั้นค่ะ 이 균도 굉장히 많은 기능을 하는데요. 첫 번째, 여러 가지 우리 뭐 독감이든 감기를 일으킬 수 있는 인플루엔자 이런 바이러스들의 굉장히 강한 항바이러스 기능이 있고, 그다음에 이런 뭐 수포성 구내염 바이러스, 뭐 이런 헤르페스 이렇게 막 입 그 혓바늘 같은 거라고 하죠. 우리 한국 표현으로 혓바늘이라고도 하는데 이런 헤르페스 바이러스 이런 거에도 굉장히 이런 억제 효과가 좋다라고 알려져 있습니다. ค่ะสำหรับตัวแบคทีเรียที่มันผลิตกรดบิวทิริกได้ตัวนี้ค่ะมันจะมีประสิทธิภาพหลักๆอยู่2อย่างเลยนะคะอย่างแรกเลยก็คือเขามีฤทธิ์ต้านไวรัสอะไรบ้างนะคะเช่นไวรัสไข้หวัดใหญ่หรือว่าไวรัสเยื่อหุ้มสมองอักเสบไวรัสนิวคาสเซิลหรือว่าตัวเริมที่แบบว่ามักจะเป็นตรงริมฝีปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวแบคทีเรียตัวนี้ค่ะจะเข้ามาช่วยเสริมและช่วยต่อต้านไวรัสต่างๆไม่ให้เกิดขึ้นได้ค่ะ 그 밖에도 굉장히 다양한 유해 세균, 특히 뭐 장염을 일으키는 장염 걸리면 막 설사를 하잖아요, 저희가. 그런 장염을 일으키는 균을 억제하는 효과, 이런 게 굉장히 좋다라고 밝혀졌습니다. ค่ะแล้วก็ยังมีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อโรคต่างๆด้วยนะคะเช่นบางคนอาจจะมีภูมิต่ำทำให้เกิดอาการท้องเสียได้บ่อยหรือว่าเกิดอาหารเป็นพิษได้มีภาวะทางเดินอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ก็จะมีประสิทธิภาพในการเข้าไปยับยั้งด้วยทางเกาหลีเขาอัดไว้แล้ว 그리고 세 번째로 우리 어쨌든 장에 도움이 되는 균이다 보니 면역도 증가시킬 수 있음이 실험을 통해 검증되었습니다. ค่ะก็คือเมื่อกี้ยังบอกไปว่า2อย่างนะต้องขอโทษด้วยจริงๆแล้วมันมีหลายอย่างอยู่ค่ะต่อไปนะคะอย่างที่3เลยนะคะที่เป็นประสิทธิภาพของตัวแบคทีเรียที่ผลิตกรดบิวทิริกตัวนี้นะคะตัวที่3ก็คือช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันโรคได้ด้วยนะคะ 그리고 이 낙산균이 만들어내는 낙산에 의해서 이 대장이 건강해지면서 이 장 환경이 좋아지다 보니까 우리 장에 있는 좋은 균도 더 잘 증식할 수 있게 도움을 줍니다. ค่ะและตัวนี้เองนะคะหลังจากที่มันเข้าไปอยู่ในลำไส้ของเราแล้วอะเมื่อเขาทำเรียกว่าบรรยากาศหรือว่าสภาพลำไส้สภาพแวดล้อมลำไส้ของเราให้ดีขึ้นแล้วอะมันก็จะทำให้เกิดแบคทีเรียที่ดีต่างๆเกิดขึ้นมากมายด้วยนะคะมันทำให้ส่งเสริมไปยังการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์และยังเข้าไปยับยั้งจุลินทรีย์ที่ก่อโรคด้วยนะคะ 그리고 이런 낙상균이 어쨌든 간에 지방 축척, 우리가 지방 축척을 좀 억제하는 데 도움을 준다라는 연구 결과도 있습니다. ค่ะและก็ยังมีผลวิจัยนะคะที่ออกมาและได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่าสารตัวนี้ยังเข้าไปช่วยยับยั้งการสะสมไขมันได้ด้วยค่ะ 그리고 6번째로 이제 당대사 호르몬 조절 효과에 의해서 당뇨에도 도움을 줄 수 있다는 연구 결과가 있습니다. แล้วก็ในลำดับสุดท้ายนะคะยังมีประสิทธิภาพในการช่วยควบคุมการเผาผลาญน้ำตาลและก็การปรับฮอร์โมนของร่างกายด้วยค่ะ 어쨌든 요즘에 위고비, 마운자로 이런 것들 이제 다이어트 할 때 주사를 많이 맞으셔서 여성분들 특히 관심이 많으실 텐데 그 원리가 GLP-1 이 호르몬 이거를
이제 주사를 맞는 건데 이 단쇄지방산 자체가 우리 GLP-1 호르몬 분비를 많이 생기기 때문에 사실 낙상균과 우리 단쇄지방산 이런 것들을 먹으면 사실상 먹는 위고비, 먹는 마운자로라고 보셔도 무방합니다. ค่ะก็คือตัวนี้ค่ะถ้าให้มองแล้วอ่ะมันเหมือนเป็นเหมือนกันที่เอ่อตัวสารกรดบิวทิริกเองเนี่ยมันจะช่วยแบบผลิตสารตัวหนึ่งนะคะชื่อ GLP-1 ตัวนี้ค่ะมันจะเข้าไปช่วยปรับต่างๆช่วยปรับการเผาผลาญระบบต่างๆทั้งระดับน้ำตาลในเลือดระบบเผาผลาญทำงานการต่างๆในร่างกายนะคะซึ่งตัวนี้แหละมันก็จะส่งผล ต่อผู้หญิงที่ชอบที่จะลดน้ำหนักด้วยเหมือนกันค่ะ 그리고 일곱 번째로 혈중 지지를 개선하는 데도 약간 도움을 준다고 밝혀졌습니다. 그래서 총 콜레스테롤, 중성지방, 그다음에 나쁜 콜레스테롤이라고 이제 우리가 표현하는 LDL 콜레스테롤도 감소하는 경향이 확인됐습니다. แล้วยังช่วยปรับในส่วนของเอ่อเอ่อเลือดต่างๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นของคนที่มีไขมันสะสมเยอะค่า LDL สูงหรือว่าพวกที่มีคอเลสเตอรอลสูงในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวสารตัวนี้ค่ะก็ยังมีประสิทธิภาพในการเข้ามาช่วยเผาผลาญช่วยปรับระดับแล้วก็ช่วยลดปริมาณที่มันเกินในร่างกายลงไปด้วยค่ะ 그리고 여덟 번째로 간 기능, 그러니까 간 수치가 이제 내려가는 것, 즉 뭐 ALT라든지 AST 이런 간과 관련된 간 수치가 감소되는 것을 또 확인했습니다. ค่ะแล้วก็ยังมีการได้มีการตรวจสอบมาอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่ายังมีผลในการที่จะช่วยประสิทธิภาพลดค่า ALT ค่า AST ที่อยู่ในตับของเราด้วยนะคะทำให้คนที่แบบเหมือนเป็นโรคอ้วนหรือเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีอะค่ะมันจะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานตับมันไม่ดีใช่ไหมคะแต่ตัวนี้เองจะเข้าไปเสริมทำให้การทำงานตับของเราดีขึ้นค่ะ 실질적으로 저희가 직접 이제 이거는 항균 테스트를 해본 거예요. 항균 테스트. 그래서 우리 제품에 들어있는 뷰티릭 액시드 박테리아가 열에 정말 강한지, 그다음에 위산에 잘 견디는지 이런 실험을 해봤는데 다른 유산균들은 다 죽었지만 우리 낙상균들은 열에도 잘 견디고 염산 이런 산에도 잘 견디는 게 입증이 됐습니다. ค่ะก็คือเหมือนตัวนี้ค่ะเป็นการเปรียบเทียบของเราอะค่ะที่เป็นแบคทีเรียที่ผลิตกรดบิวทิริกที่พูดไปเมื่อกี้นะคะกับแบคทีเรียตัวอื่นๆว่าแม้ว่าจะอยู่ในอุณหภูมิที่สูงถึง60องศาก็ยังมีอัตราการรอดชีวิตถึง 74% หรือว่าจะอยู่ในห้องที่มีแบบว่าการปิดอับมิดชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในค่า pH 2ภายอยู่ในช่วงของค่า pH 2อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีอัตราการรอดชีวิตอยู่ถึง 75% ถ้าเทียบกับตัวอื่นอ่ะอัตราการรอดชีวิตคือน้อยมากๆนะคะ 그래서 어쨌든 우리 유산균 제품과 단쇄지방산 X 포뮬라를 잘 활용하시면 굉장히 생명을 위협하는 여러 가지 질병들을 좀 예방하거나 개선하는 데 또 도움을 줄 수 있는데요. 몇 가지 사례를 지금부터 말씀드리겠습니다. ค่ะก็คือถ้าสรุปจากที่พูดมาเมื่อกี้นะคะถ้าเราทานตัวสินค้าของเราที่บำรุงสุขภาพเช่นไปหลายๆตัวแต่ว่าคุณฮงเองแนะนำว่าถ้าเป็นทานโปรไบโอติกร่วมกับ X Formula มันก็จะช่วยให้เราลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆหรือความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตลงได้นะคะ 그래서 이제 아까도 말씀드렸던 과민성 대장증후군 이게 무조건 설사만 하는 게 아니라 변비형도 있습니다. 설사형도 있고 변비형도 있는데 이 두 가지 형태 모두 개선됨을 확인했습니다. ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้นะคะที่เราคุยกันไปว่ามันจะมีโรคหนึ่งที่เป็นโรคลำไส้แปรปรวนลำไส้แปรปรวนนะคะมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นท้องเสียอย่างเดียวบางทีมันอาจจะเกิดอาการของท้องผูกด้วยร่วมด้วยก็ได้นะคะ 그다음에 결국에 우리가 모든 질병은 염증 때문인데 염증을 완화하는 게 정말 중요하겠죠. 그래서 이 낙상균이랑 단세지방산을 잘 활용하시면 염증도 굉장히 완화됨을 입증을 했습니다. ค่ะแล้วสำหรับหน้านี้นะคะคุณหมอบอกว่าโดยปกติแล้วอะค่ะโรคต่างๆมันจะเกิดจากอาการอักเสบของร่างกายใช่ไหมคะแต่ตัวนี้เองอะค่ะก็เข้ามาช่วยตัวกรดไขมันสายสั้นกรดแบคทีเรียที่สร้างกรดบิวทิริกสองตัวนี้ค่ะมันจะเข้ามาช่วยลดอาการอักเสบต่างๆของร่างกายของเราเหมือนกันค่ะ 그리고 이거는 한번 발병되면 굉장히 삶의 질이 떨어지는 이런 질병이죠. 바로 크론병이라는 질병인데 이 크론병 환자 13명에게 8주 동안 이 낙상균 단세지방산을 섭취를 했더니 13명 중에 9명이 확연하게 호전이 되었습니다. ค่ะสำหรับโรคนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอหาชื่อก่อนอืมอ๋อมันน่าจะอ่านตามตัวเลยนะคะเขาเรียกว่าโรคโครนตัวนี้ค่ะคนที่มีโรคโครนตัวนี้ค่ะเราให้ทางคนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยกินตัวสารอาหารที่มีไขมันสายสั้นของเราแล้วก็ตัวแบคทีเรียที่เป็นสร้างกรดบิวทิริกที่เราอธิบายไปอะค่ะในผู้ทดลอง13คนนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคนี้ค่ะให้ทาน8สัปดาห์ติดต่อกันวันละ4 กรัมวันละ4 กรัมนะคะโดยทาน2 ครั้งครั้งละ2 กรัมเนี่ยค่ะก็คือทานเข้าไปตัวนี้ค่ะใน13คนนะคะก็คือเห็นเลยว่า9คนนะคะมีอาการที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ 그리고 유사한 질환이긴 한데 뭐 이런 조금 더 포괄적인 개념이죠. 염증성 장질환 이런 것에서도 굉장히 임상적으로 유의미한 긍정적인 효과가 있었습니다. ค่ะรวมถึงยังมีประสิทธิภาพในการที่แบบว่ารักษาโรคต่างๆที่เป็นเหมือนอาการอักเสบต่างๆของร่างกายรวมถึงโรคที่เป็นสาเหตุของอาการอักเสบในลำไส้ต่างๆนะคะก็ยังมีประสิทธิภาพในการที่จะเข้ามาช่วยคลายและบรรเทาอาการต่างๆเหล่านี้ลงได้เช่นกันค่ะ 그리고 이제 대장암과 관련된 이런 세포 실험인데요. 첫 번째 두 가지가 있는데 첫 번째 세포 실험에서는 인간 이제 사람이 대장암이 걸린 사람한테 채취한 세포를 채취해서 배양해가지고 거기다가 이제 뭐 단세지방산 이런 것들을 이제 투여를 한 거죠. 했더니 대장암이 굉장히 좀 쉽게 말해서 잘 죽더라. 활성이 억제가 되더라라는 연구 결과가 있습니다. ค่ะแล้วสำหรับตัวนี้นะคะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับคนที่เป็นโรคลำไส้ใหญ่ก็คือด้วยการนำตัวสารของเราอะค่ะที่เป็นกรดบิวทิริกเนี่ยค่ะใส่เข้าไปในเซลล์ที่เป็นเซลล์ของมะเร็งลำไส้ใหญ่อะค่ะพอใส่เข้าไปแล้วอะค่ะเหมือนสามารถเข้าไประยับไม่ใช่ค่ะยับยั้งและก็ระงับการเติบโตของเซลล์ตัวนี้ได้นะคะซึ่งมันเป็นผลทดลองที่ออกมาเลยนะคะ 요거는 이제 동물 실험인데요. 대장암에 걸린 동물한테 이런 낙산을 공급했을 때, 단세지방산을 공급했을 때 생존율도 굉장히 올라갔고 종양수도 굉장히 감소됨을 확인했습니다. ค่ะแล้วสำหรับหน้านี้นะคะเป็นการทดสอบในสัตว์นะคะสำหรับเกี่ยวกับตัวมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็คือเมื่อได้ให้ทานตัวกรดบิวทิริกนี้เข้าไปอะค่ะทำให้อัตราการรอดชีวิตอะค่ะมันสูงขึ้น 그리고 발견되는 게 좀 늦게 발견되는 암으로 이제 유명한 췌장암과 관련된 실험인데요. 이 역시 단세지방산 이런 치료제와
단쇄 지방산을 병용해서 이렇게 케어를 했더니 췌장암 세포의 성장을 유의미하게 억제하는 것을 확인했습니다. ค่ะแล้วสำหรับอันนี้นะคะก็คือเป็นผลทดสอบของมะเร็งตับอ่อนนะคะก็คือเหมือนกันเลยค่ะโดยการที่จะให้ลองเปรียบเทียบกับคนที่เหมือนไม่ได้รักษาด้วยการไม่ได้ให้ทานตัวแบคทีเรียตัวนี้นะคะกับคนที่ทานผลทดสอบก็คือจะเห็นเลยว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะตัวสารตัวคนที่ทานสารตัวนี้เข้าไปอะค่ะมันสามารถที่จะเข้าไปเหมือนกับยับยั้งการเติบโตของเซลล์ที่เป็นเกิดมะเร็งตับอ่อนนะคะได้ 그리고 또 이제 여성분들이 조금 이제 관심이 있으실 만한 내용인데, 다낭성 난소 증후군, PCOS라고 이제 부르는데, 이런 증상에, 질병에도 굉장히 이런 단쇄지방산이, 그러니까 이런 그 질병을 앓고 있는 사람의 공통점이, 아까도 뭐 뇌질환도 마찬가지지만, 우리 여성형 질환들을 앓고 계신 분들의 공통점도 장내 단쇄지방산의 농도가 굉장히 낮다. 그렇기 때문에 우리가 공급을 해주면 이런 문제들이 해결될 수 있다. 이런 의미입니다. ค่ะก็คือแล้วก็จะมีในส่วนของปัญหาของผู้หญิงเนาะบางทีผู้หญิงอะค่ะจะมีเกิดภาวะค่ะรังไข่มีถุงน้ำในรังไข่หลายใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีภาวะนี้เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันหรือบางคนนะคะก็มีอัตราการตกไข่ที่น้อยด้วยนะคะดังนั้นพอทานตัวนี้เข้าไปค่ะมันก็จะช่วยเสริมให้เพิ่มการผลิตไข่ให้มีอัตราการตกไข่ที่เยอะไข่ที่แข็งแรงมากขึ้นรวมถึงลดภาวะเกิดอาการเหมือนถุงน้ำรังไข่หลายใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวกรดตัวนี้ค่ะก็จะมีประสิทธิภาพในการที่จะช่วยดูแลสุขภาพผู้หญิงในนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ 실질적으로 단쇄지방산 같은 경우는 이제 임산부나 수유부 같은 경우 임신을 한 사람이나 아기한테 이렇게 모유 수유를 하는 수유부 같은 분들이 이제 뭔가 섭취가 제한되는 게 굉장히 많잖아요. 뭐 아기한테 영향을 줄 수 있으니까. 근데 단쇄지방산 같은 경우는 임신했을 때, 그다음에 출산 이후에 모유 수유할 때도 권장이 되는 이유가 아기가 똑똑해질 수 있다라는 연구 결과가 굉장히 많이 쌓이고 있습니다. ค่ะแล้วก็ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เองหรือว่าผู้หญิงที่ให้นมบุตรเองอะค่ะส่วนใหญ่มักจะมีข้อจำกัดในการที่จะรับประทานอาหารเสริมหรือต่างๆมากมายใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าทานตัวนี้เข้าไปอะหลายๆจากผลการวิจัยเองหรือจากที่คุณหมอเขาแนะนำเองนะคะหลายๆคนแนะนำให้ทานตัวนี้เพราะมันจะเข้าไปช่วยเสริมเด็กที่อยู่ในครรภ์ของเรานะคะให้คลอดออกมาแล้วมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงรวมถึงมีภาวะสมองดีฉลาดด้วยค่ะ 그래서 뭐 똑똑하는 것뿐만 아니라 보통 이제 가장 겁나는 게 기형아가 발생하는 것에 대한 이제 염려가 많지 않습니까? 그런 돌연변이, 기형아 이런 것들도 굉장히 많이 예방해 줄 수 있다라는 결과가 많이 나오고 있습니다. ค่ะรวมถึงไม่ใช่แค่จะให้ฉลาดอย่างเดียวนะคะบางทีมันจะบางเด็กบางคนอาจจะมีภาวะบกพร่องในหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังตัวนี้ยังเข้าไปช่วยป้องกันความบกพร่องที่จะเกิดมาพร้อมกับเด็กที่อยู่ในครรภ์ด้วยเช่นกันค่ะ 그래서 사실 뭐 저같이 연구하는 사람은 장에 관련된 제품을 만들고자 하시는 분들은 가장 최종 산물이 단쇄지방산인 거를 대부분 알고 계십니다. 하지만 만들기가 어려워서 대체제로 유산균, 식이섬유를 드셔라. 그러면 내 몸 안에 들어가서 그것들이 만들어낼 것이다. 나는 단쇄지방산을 못 만들기 때문에 그것을 대체할 수 있는 성분으로 유산균, 식이섬유를 추천해 준다. 이 대기업들도 그러고 있는 실정이에요. 하지만 저희는 그에 대한 답, 단쇄지방산 자체를 저희가 만들 수 있는 기술이 있다는 게 정말 세계적인 차별성이 될 수 있는 부분이 되겠습니다. ค่ะคือคุณฮงเองเขาเป็นนักวิจัยแล้วก็นักค้นคว้าผลิตภัณฑ์
ต่างๆมากมายนะคะคนที่ทำงานร่วมกับเขาเองหลายๆคนก็อยากที่จะผลิตตัวนี้ค่ะตัวไขมันสายสั้นมั้งคะที่เขาแปลเป็นภาษาไทยกันนะคะตัวเนี้ยขึ้นมาแต่ว่ากรรมวิธีที่จะผลิตตัวสารตัวนี้มันไม่ง่ายมันไม่ใช่ทุกบริษัทแม้ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่ที่จะผลิตตัวนี้ได้หลายๆคนแต่ว่าตัว InQ10 เองค่ะเรามีเทคโนโลยีที่สามารถที่จะผลิตตัวนี้ได้บริษัทอื่นๆเวลาอยากจะทำตัวสินค้าที่เป็นแบบว่าตัวโปรไบโอติกหรืออะไรต่างๆเนี้ยค่ะก็มักจะใช้แค่พวกสารอาหารต่างๆที่มันย่อยง่ายเดี๋ยวพอทานเข้าไปแล้วมันก็เข้าไปทำปฏิกิริยาย่อยกันเองในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ของเราเองมีเทคโนโลยีที่ดีเราสร้างสารตัวนี้ขึ้นมาได้ที่มีความแตกต่างจากบริษัทอื่นค่ะ 자, 이제 마무리할 시간인데요. 어쨌든 이제 우리 효소 제품 이것만 식후에만 잘 드셔도 소화가 덜 된 음식이 내려가서 뭔가 염증을 만들지 않게 해준다. 이건 정말 중요한 첫 단추라고 보실 수 있겠고, 그다음에 이제 소화가 잘 시키고, 그다음에 우리 올인원 톡스로 디톡스 주기적으로 잘 해주시고, 올인원 프로바이오틱스 주기적으로 좋은 균 계속 넣어주시고, 그다음에 단쇄 지방산 이런 것들도 충분하게 공급해 주시면 전반적으로 장 건강 굉장히 튼튼하게 될 수밖에 없다. 이 네 가지 제품을 잘 활용하시면. 그러면 장 건강이 좋아짐으로 인해서 전신 건강에도 굉장히 큰 도움이 되실 것입니다. ก็คือสรุปวันนี้นะคะที่ทางคุณฮงเองอะค่ะเขาบอกก็คือหลักๆแล้วผลิตภัณฑ์4ตัวนี้เป็นเบสพื้นฐานที่จะเข้าไปสร้างให้สุขภาพลำไส้ของเราอะค่ะดีก็คือเขามองว่าเรียงมาเลยนะคะตั้งแต่ที่เราทานตัวเอนไซม์เข้าไปเพื่อให้มันย่อยง่ายพอย่อยเหมือนย่อยสลายง่ายปุ๊บทานตัวดีท็อกก็เข้าไปก็ช่วยดีท็อกในร่างกายทานโปรไบโอติกเข้าไปเพื่อส่งแบคทีเรียที่ดีเข้าไปในร่างกายและสุดท้ายก็คือตัว X Formula เหมือนกันที่บอกว่าทานเข้าไปแล้วช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายของตัวลำไส้คือเหมือน4ตัวนี้เป็นพื้นฐานที่จะเข้าไปบำรุงสุขภาพร่างกายของลำไส้ของเราให้แข็งแรงพอตัวลำไส้ของเราแข็งแรงแล้วสุดท้ายแล้วมันก็จะส่งต่อเซลล์สารอาหารรวมถึงสุขภาพต่างๆไปยังสมองและร่างกายส่วนอื่นๆนะคะทำให้สุขภาพร่างกายของเราอะค่ะแข็งแรงและเมื่อกี้นะคะก็คือได้ขอทางคุณฮงไปนะคะว่าให้เขาอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่า4ตัวเนี้ยเราควรจะกินก่อนอาหารหลังอาหารหรือว่าทานยังไงนะคะอยากให้ทุกคนเลคเชอร์ตัววิธีการรับประทานให้ดีนะคะ 이 제품에 대한 섭취 방법에 대해서 간단하게 한번 설명을 드릴 건데, 이제 뭐 왼쪽에 있는 제품부터 한번 설명드리면, 올인원 톡스 같은 경우는 뭐 식전에 먹어도 되고, 식전에 먹으면 식전 한 20분 전에 드시게 되면 폭식을 예방할 수 있어요. 왜냐하면 식이섬유 자체가 어쨌든 배에 들어가면 물리적으로 이렇게 배가 부르잖아요. 이게 부피가 있으니까. 그런 효과 때문에 음식을 좀 덜 먹게 하는 것도 있고, 이 식이섬유 자체가 배가 부르게 하는 호르몬을 나오게 해요. 물리적으로 채워주고 호르몬적으로 배가 부르게 느끼게 하는 호르몬이 나오기 때문에 다이어트를 하실 목적이신 분들은 식전 20분에 드시면 좋다. 그렇지 않은 경우는 식전, 식후 상관없다. ตัวแรกเลยนะคะก็คือ on in one ตัว on in one talk เนี่ยนะคะตัวสีฟ้าคุณหมอบอกว่าโดยปกติแล้วมันสามารถที่จะทานได้ทั้งก่อนและหลังอาหารเหมือนเมื่อกี้ที่เราบอกว่าหลังอาหารทันทีทานพร้อมกับน้ำ300 ml ใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นคนปกติแต่ถ้าเป็นบุคคลที่ต้องการที่จะไดเอทหรือว่าลดน้ำหนักดังนั้นให้ทานก่อนอาหาร20 นาทีเพราะว่าตัวนี้มันจะเข้าไปเหมือนไปทำให้เรารู้สึกอิ่มท้องมากขึ้นพออิ่มท้องแล้วมันจะสร้างฮอร์โมนตัวหนึ่งอะค่ะส่งไปสู่สมองว่าเราเหมือนกับรู้สึกอิ่มแล้วทำให้ปริมาณการทานอาหารของเราจะลดน้อยลงค่ะ 그리고 두 번째 이제 프로바이오틱스 제품은 세계적으로 답을 딱 정해놨습니다. 저희 회사만 그런 게 아니라
유산균 제품은 무조건 아침 공복, 식사 전에 먹게끔 우리가 연구가 다 되어 있습니다. 왜냐하면 유산균은 어쨌든 위산에 제일 많이 죽습니다. 위산에 제일 많이 죽는데 위산이 가장 적은 시간이 아침 공복이에요. 그래서 아침 공복에 드셔라 하는 거예요. ค่ะตัวต่อไปนะคะเป็นตัวโปรไบโอติกค่ะคือโปรไบโอติกเนี้ยค่ะเราได้วิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าตัวเนี้ยค่ะเอ่ต้องทานตอนเช้าในช่วงที่ท้องว่างเท่านั้นนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยในกระเพาะเราอ่ะมันจะมีกรดตัวหนึ่งซึ่งมันจะมีแบคทีเรียตัวหนึ่งมั้งคะที่มันจะมีในช่วงเช้าน้อยที่สุดดังนั้นโปรไบโอติกนะคะทานช่วงเช้าก่อนอาหารเลยนะคะก็คือช่วงตื่นขึ้นมาก็ทานเลยค่ะช่วงเช้าท้องว่างค่ะ 근데 한 포를 드실 분은 이제 아침 공복에 먹으면 되는데 유산균은 좀 더 많이 드셔도 좋기 때문에 아침 공복을 포함해서 그 뒤에는 뭐 편안하게 뭐 추가해서 본인의 상황에 맞게끔 추가해서 드시면 됩니다. ค่ะแล้วก็เอ่อถ้าสะดวกก็ทานแค่วันละหนึ่งครั้งตอนเช้าก็ได้แต่ว่าโปรไบโอติกอะอย่างที่บอกมันเป็นแบคทีเรียที่ดีต่อร่างกายเราทานมากกว่าหนึ่งซองก็ได้แต่คุณฮงแนะนำว่าพอเราทานตอนเช้าช่วงท้องว่างแล้วดังนั้นหลังจากนั้นเราก็หาจังหวะที่เราเหมือนก่อนทานอาหารนะคะอีกสักรอบก็ได้แล้วแต่สถานการณ์ของเราแล้วแต่สะดวกเลยค่ะแต่ก็คือทานก่อนท้องว่าก่อนทานอาหารนะคะแนะนำทานหนึ่งซองตอนเช้าตอนท้องว่างถ้าอยากทานมากกว่านั้นอีกซองหนึ่งก็หาจังหวะที่ทานตอนไหนก็ได้ก่อนทานอาหารค่ะ 그리고 세 번째 효소 제품은 당연히 이제 소화를 돕는 효소니까 식사 바로 직후에 충분한 물과 함께 드시면 되는데 약간 상식적인 부분이 잘못 알려진 것 중에 하나가 식사 후에 물을 먹으면 뭔가 우리 소화 효소가 희석되어서 소화가 잘 안 된다라고 이제 잘못 알려진 경우가 있어요. 그렇지 않습니다. 소화가 잘 되려면 어느 정도 적당한 물이 있어야 가수분해, 물이 있어야 분해가 되는 성분들이 많이 있기 때문에 적당한 뭐 종이컵 한 컵, 뭐 아니면 머그컵 한 잔, 그 정도의 효소 드시는 것이 훨씬 더 효과를 돕습니다. 뭐 소화를 물이 방해하거나 그러지 않습니다. ค่ะตัวที่สามนะคะก็คือตัวเอนไซม์ตัวนี้พอดีเมื่อกี้จำผิดจริงๆแล้วออนอินวันนั้นก็คือทานอย่างที่บอกนะคะว่าก่อนอาหาร20นาทีสำหรับคนที่ไดเอทแต่ถ้าคนที่ไม่ไดเอทก็คือทานตอนไหนก็ได้หลังหรือก่อนอาหารก็ได้แต่เขาไม่ได้กำหนดนะคะว่าจะต้องน้ำกี่ ml ที่กำหนดปริมาณน้ำก็คือตัวเอนไซม์นะคะตัวเอนไซม์ตัวนี้หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าการที่ทานน้ำเข้าไปเยอะไปมันจะเข้าไปทำลายระบบการย่อยจริงๆแล้วคุณหมอเขาบอกว่าไม่เกี่ยวนะคะสามารถที่จะทานน้ำได้อย่างเต็มที่ตัวเอนไซม์ให้ทานทันทีหลังอาหารพร้อมกับน้ำปริมาณ300 ml นะคะหรือว่าทานมากกว่านั้นก็ได้ค่ะแต่อย่างน้อยต้อง300 ml นะคะ 마지막으로 이제 엑스포뮬라 같은 경우는 일반적으로 공복에 드시는 거를 추천드리는데 하루 3번 먹게 되었거든요. 이거 이제 한 알씩 아침, 점심, 저녁으로 한 알씩 드시는 게 뭐 완전 그냥 기본 FM이라고 볼 수 있는데 하루에 3번을 갖다가 먹으려면 좀 귀찮을 수가 있고 까먹을 수도 있잖아요. 그래서 뭐 한 번에 3알을 드셔도 상관이 없다. 부담을 주는 양은 아니다. 그래서 아침이든 점심이든 저녁이든 한 번에 3알을 드셔도 되고 아침, 점심, 저녁 한 알씩 드셔도 되고 식전에 먹어도 되고 식후에 먹어도 상관이 없다. 그러니까 엑스포뮬라는 자기 라이프 스타일에 맞게 뭐 2알, 한 알 먹어도 되고 한 알, 2알 먹어도 되고 편하게 먹으면 되는데 요거 하나만 이제 알고 계시면 공복에 먹으면 좀 대장에 빨리 내려가요. 식후에 먹게 되면 음식이 다 소화될 때까지 기다렸다가 같이 내려가야 되니까 좀 늦게 내려간다. 그래서 공복에 먹으면 좀 빨리 대장에 내려가는 효과는 있어요. 네. โอเคค่ะตัว F formula นะคะจริงๆแล้วไม่แนะนำให้ก็คือแนะนำให้ทานวันละ3 เม็ดนะคะ
3 เม็ดไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะต้องทานแบบว่าจะต้องทานแค่ทาน1 2 3 เม็ดอย่างนั้นไม่ใช่นะคะแล้วแต่สะดวกจะทานครั้งเดียว3 เม็ดก็ได้จะทานเช้าเที่ยงเย็นครั้งละ1 เม็ดก็ได้จะทานเช้า2 เม็ดเย็น1 เม็ดก็ได้ไม่ได้กำหนดแต่ว่าให้ทานวันละ3 เม็ดเอ่อจะเป็นก่อนหรือหลังอาหารคุณหมอบอกว่าไม่ได้กำหนดไว้เหมือนกันค่ะแต่มันมีทริคอยู่ข้อหนึ่งนะคะตัวนี้ค่ะมันจะเป็นตัวที่เราจะต้องส่งเข้าไปยังลำไส้ใหญ่ใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเราทานตอนที่เราท้องว่างมันจะลงไปยังลำไส้ใหญ่ได้เร็วเพราะว่ามันไม่มีลงไปแล้วมันไม่ได้เจออาหารที่อยู่ในกระเพาะหรือว่าลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะคะดังนั้นก็คือถ้าทานตอนท้องว่างตัว X Formula จะเดินทางไปถึงลำไส้ใหญ่ได้มากกว่าปกติแต่ถ้าเราทานตอนที่หลังจากเราทานอาหารนะคะมันก็อาจจะต้องรอให้อาหารอื่นๆมันย่อยเกิดการย่อยเรียบร้อยแล้วมันถึงจะไปถึงลำไส้ใหญ่ได้ค่ะดังนั้นก็คือสำหรับตัววิธีการทาน4 ตัวนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจกันอย่างดีแล้วนะคะรวมถึงประสิทธิภาพด้วยวันนี้ยังคิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ชัดเจนมากๆแล้วนะคะ 네, 이것으로 제 이야기는 마치도록 하겠습니다. 감사합니다. 땡큐.